ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะก็จะใช้เป็นเชือกฟอกธรรมดานะคะขนาดเส้นจะอยู่ที่2.5มิลนะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด300กรัมนะคะอันนี้เพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเชือกฟอกนะคะเพราะว่าในวิดีโอเนี่ยจะมีสอนการปรับเปลี่ยนไซส์ของตัวเองด้วยนะคะอันนี้ก็เลือกชนิดไหมตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ส่วนขนาดเข็มที่ใช้นะคะจะใช้เป็นเบอร์5/0นะคะหรือว่าขนาด3มิลส่วนอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะก็จะมีเป็นห่วงสี่เหลี่ยมนะคะจำนวน2ชิ้นรายละเอียดจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะแล้วก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมสติ c มาร์เกอร์ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักฐานของกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะเราก็จะถักโซ่นะคะตามความยาวของฐานของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นโดยการพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวของฐานที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะของ KJ เนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด30โซ่ค่ะค่ะหลังจากที่เราถักโซ่จนได้ความยาวของฐานที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราจะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะถักลงในเส้นข้างหลังนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนสุดแถวเลยค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเรามาต่อกันที่แถวที่2นะคะเริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนสุดแถวเลยค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักขึ้นไปจนได้ความกว้างของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างประมาณไหนก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปได้เลยก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ KJ ถักจนได้ความกว้างของฐานของกระเป๋าที่ KJ ต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด27แถวนะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างประมาณไหนก็สามารถเพิ่มหรือลดจำนวนแถวได้นะคะต่อไปในแถวที่28นะคะเราจะถัก X วนรอบชิ้นงานเลยนะคะโดยเริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นก็พลิกชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คืออยากให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker Mark X แรกไว้นะคะในแถวที่28จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X ลงไปในทุกๆหลักไปจนสุดแถวเลยค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ถัก X นะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถัก2 X ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะก็เราจะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะพอมาถึงมุมโค้งอีกฝั่งหนึ่งเราจะถัก 2x ลงไปนะคะก็คือในแต่ละมุมเราจะถัก 2x นะคะถ้าเป็นหลักธรรมดาเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะในจุดเริ่มต้นค่ะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักเอกวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยนะคะแล้วเราจะเก็บปลายไหมนะคะโดยเราจะใช้วิธีการเก็บปลายไหมโดยเราจะทำขึ้นมาอีก1หลักสร้างหลักขึ้นมาอีก1หลักนะคะก็วิธีการเก็บปลายไหมนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะ
เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงมุมอะค่ะมันจะมีทั้งหมด2หลักนะคะก็คือในแต่ละมุมเนี่ยเราจะมีทั้งหมด2 นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะในส่วนของฐานของกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ18เซนติเมตรครึ่งส่วนขนาดความกว้างของฐานกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักตัวกระเป๋ากันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักในส่วนของตัวกระเป๋ากันนะคะเราจะเริ่มต้นจากด้านข้างของฐานของกระเป๋านะคะด้านข้างของฐานของกระเป๋าก็คือความกว้างนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะเราจะแทงเข็มลงไปตรงกลางของด้านข้างของกระเป๋านะคะหลังจากนั้นเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงแล้วก็ถักโซ่1ล็อก1ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในหลักเดิมเลยค่ะสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำว่าให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งที่เริ่มต้นแถวเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะ ก็จะถัก X วนรอบชิ้นงานเลยนะคะเราจะถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นเลยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะหลังจากที่เราถัก X วนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะเพื่อปิดจบแถวนะคะในแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราก็จะถัก X ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะโดยเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะในแถวอื่นๆก็เหมือนกันเลยนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยเราจะถักแบบนี้นะคะขึ้นไปจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะก็คือเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถักจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด26แถวนะคะขนาดความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ15เซนติเมตรครึ่งนะคะถ้าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปในแถวที่27นะคะเราจะถักแตกต่าง จากแถวอื่นๆนิดหนึ่งนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด2โซ่ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักลงใน front loop นะคะก็คือจะถักลงในเส้นข้างหน้านะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะก็สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะตรงโซ่2ตรงเนี้ยเราจะไม่นับเป็นหลักนะคะทุกคนจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักลงใน Front Loop นะคะก็คือเส้นข้างหน้านะคะเส้นเดียวแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถักเอฟวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมออกได้เลยนะคะแล้วเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะโดยวิธีการเก็บปลายไหมนะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวกระเป๋านะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ ก็ขนาดความสูงของตัวกระเป๋านะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ17เซนติเมตรนะคะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสอดสายหูรูดกันนะคะเราจะทำทั้งหมด4ชิ้นนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด10โซ่ค่ะหรือว่าตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่1แล้วเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะแต่เราจะถักลงในเส้นข้างหลังนะคะก็ถักแบบนี้นะคะไปจนสุดแถวเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะตัดไหมได้เลยนะคะแต่เราจะเหลือปลายไหมไว้เผื่อเย็บนิดหนึ่งนะคะแบบนี้เลยนะคะส่วนวิธีการเก็บปลายไหมอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ดูตามในวิดีโอได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเราจะถักทั้งหมด4ชิ้นนะคะในส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะถักตัวสายหูรูดกันนะคะในส่วนตรงเนี้ย KJ จะไม่ถักให้ดูนะคะก็คือวิธีการถักในส่วนของสายหูรูดนะคะก็ให้เพื่อนๆเริ่มต้นโดยการพัน slip knot หลังจากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด170โซ่นะคะหลังจากที่เพื่อนๆถักจนได้ความยาวที่ต้องการแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักซีเลื่อนห่วงกลับลงมานะคะก็คือเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงในเส้นข้างหลังนะคะก็เราจะถักนะคะไปจนสุดแถวเลยหลังจากที่เพื่อนๆถักจนสุดแถวแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆผูกปมแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาตามในวิดีโอเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหาจุดขึงกลางของแต่ละฝั่งของกระเป๋ากันนะคะก็วิธีการง่ายๆเลยนะคะให้เพื่อนๆพับกลางกระเป๋านะคะตามในวิดีโอเลยหลังจากที่เพื่อนๆพับกลางเสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้ Stitch Marker มาร์กจุดขึงกลางทั้งสองฝั่งไว้เลยนะคะหลังจากที่ได้ทั้งสองฝั่งแล้วเราก็จะหาจุดกึ่งกลางอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามนะคะก็ให้ดูตามในวิดีโอได้เลย เราจะหาจุดกึ่งกลางทั้งหมด4จุดนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้จุดกึ่งกลางทั้ง4จุดแล้วเนี่ยเราจะเย็บตัวที่จะเอาไว้สอดสายหูรูดอะค่ะเย็บเข้าติดกับตัวกระเป๋านะคะโดยจุดที่เราจะเย็บก็คือจุดกึ่งกลางในแต่ละจุดนะคะที่มี Stitch Marker อยู่ก็ให้เพื่อนๆเย็บติดได้ตามปกติเลยนะคะก็เดี๋ยว KJ จะเย็บ ทั้งหมด4จุดนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะค่ะหลังจากที่เราเย็บตัวที่ใส่หูรูดเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนี่แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นวิธีการสอดสายหูรูดนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะ
นี่นะคะหลังจากที่เราร้อยสายหูรูดเสร็จแล้วนะคะเวลาที่เรารูดปิดปากกระเป๋านะคะก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะทรงของกระเป๋าก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะจะคล้ายๆกับทรงขนมจีบนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวห่วงนะคะเพื่อที่จะเอาไว้สอดสายของกระเป๋านะคะก็วิธีการเย็บนะคะเราจะวางตัวห่วงเนี่ยค่ะให้อยู่กึ่งกลางของด้านข้างของกระเป๋านะคะอันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นที่เคเจเย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเคเจจะให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราเย็บเนี่ยเราจะเย็บแบบไหนนะคะ ก็เวลาที่ KJ เย็บนะคะ KJ จะใช้ไหม2เส้นในการเย็บนะคะก็คือเราจะเย็บในมันจะมีแท่งตรงกลางใช่ไหมคะของห่วงสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็จะเย็บติดกับตรงนั้นเลยนะคะเราจะเย็บติดทั้ง2ฝั่งเลยนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ตัวสายหูจับของกระเป๋านะคะแบบนี้ก็เดี๋ยวเราจะเย็บให้เสร็จทั้ง2ฝั่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บตัวห่วงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะแบบนี้เลยจากนั้นนะคะ KJ ก็จะติดตัวป้าย Handmade ด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆมีก็สามารถติดได้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายของหูหิ้วกันนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด4โซ่ค่ะ ในแถวที่1นะคะเริ่มต้นโดยเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะทั้งหมด 4x ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่2เราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแต่เราจะถักลงไปใน back loop นะคะ ต่อไปแถวที่3นะคะเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะแต่เราจะแทงในเส้นข้างหลัง2เส้นให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ ในแถวถัดไปนะคะหรือว่าแถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนกันนะคะโดยเราจะถัก x นะคะแต่เราจะแทงลงไปใน2เส้นตามในวิดีโอนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะให้ได้ความยาวของสายตัวหูหิ้วของกระเป๋าอะค่ะที่เพื่อนๆต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายหูหิ้วที่ KJ ได้ถักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าตัวสายหูหิ้วอะค่ะจะยาวประมาณไหนก็ให้เพื่อนๆนะคะลองเอามาทาบกับตัวกระเป๋าดูนะคะแล้วก็ลองกับดูนะคะว่าอยากให้ตัวหูหิ้วเนี่ยค่ะมีความยาวประมาณไหนก็สามารถถักขึ้นไปตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ความยาวสายที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะเราก็จะตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะวิธีการเก็บปลายไหมนะคะก็ดูได้ตามในวิดีโอเลยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราเก็บปลายไหมเสร็จทั้งสองฝั่งของตัวสายหูจับแล้วนะคะก็เราก็จะมาใส่ตัวสายหูหิ้วนะคะเข้ากับตัวกระเป๋านะคะก็คือตรงห่วงอะค่ะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะวิธีการใส่สายค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราใส่สายหูจับของกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ตัวสายหูจับของกระเป๋าอะค่ะสามารถปรับสั้นยาวได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบสะพายไหล่หรือว่า cross body เนี่ยก็สามารถถักตัวสายเนี่ยให้ยาวไปอีกได้นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ตรงสายหูรูดอะค่ะเพื่อนๆสามารถปลูกปมไว้ได้นะคะเพื่อไม่ให้ตัวสายหูรูดเนี่ยมันหลุดจากตัวที่เราสอดเข้าไปแบบเนี้ยค่ะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ